ชาคูซ่าชาเขียวซ่ามีดีแลคตาซอยซอยโยรสชาติโดดๆประโยชน์ฟินๆแลคตาซอยซอยโยอาจยังไม่แก่นักต้องผ่านบทเรียนความรักไม่รู้อีกสักเท่าไรก็มันเป็นหัดรักฉันจะคงไม่พักแค่อยากเข้าใจความรักโอ้คำที่ว่ารักให้เป็นก็สำหรับบทสรุปของคู่กิจเชนนะครับก็อย่างที่ทุกคนตกลงกันแล้วว่าใครจะอยู่ใครจะไปเรียนต่อที่ไหน ครับต่างประเทศ ก็ตกลงกันแล้วว่า จะอยู่ที่นี่ด้วยกัน ที่ด้วยกันแล้วก็เป็นแฟนกันตกลงที่เป็นแฟนกัน ต่อไป ก็ต้องให้แฟนๆเนี่ยไปคิดกันต่อเองว่าเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นยังไง ครับ เราก็รักกันอยู่นะ แต่ว่าเป็นรักแบบทางไกลผมก็สัญญาเขาว่าจะโทรหาเขาทุกวันเลย ใช่แล้วก็คู่เราก็ต้องหาวิธีเหมือนแบบกับการอยู่ด้วยแบบไกลๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย มุสลิมของคู่นี้ ก็คนดูก็ตัดสินกันเองแล้วกัน ว่าสองคนชอบกันหรือเปล่า ใช่ เป็นความรักของในมุมมองผู้ใหญ่ได้ซื้อคอนโดอยู่ด้วยกันความรักคือติดสปีดอะไรอย่างเงี้ยอาจยังไม่แก่นักต้องผ่านบทเรียนความรักไม่รู้อีกสักเท่าไรก็มันเป็นหัดรักจะเจ็บก็ไม่พักแค่อยากเข้าใจความรักอกหักดีกว่ารักไม่เป็น ฉากที่ชอบ ผมว่าก็ยังคงเป็นฉากแรกๆเลยครับ เป็นฉากที่กิจยื่นมือพาเราไปเปิดโลกอะครับเหมือนปกติเราก็จะอยู่แต่กับการเรียนหนังสือซึ่งหน้าที่ตรงนี้เพื่อที่เราจะได้ไปตามเป้าหมายของเราไปเรียนต่อต่างประเทศเราก็ตั้งใจเรียนเต็มที่จนระหว่างทางเนี่ยเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเลย จนเหมือนเราเจอกิจและกิจได้แบบพาเราไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆ เช่นเลเซอร์อะไรพวกนี้ครับยิงเลเซอร์ทำคีบตุ๊กตาอะไรที่เรายังไม่เคยเห็นมาก่อนฉากนี้ผมชอบมากๆเลยครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นการเปิดโลกใครสักคนหนึ่งจากที่จะอยู่มุมเล็กๆของตัวเองแต่ว่าทำให้เห็นว่าโลกยังมีอะไรสนุกเยอะเลยครับสร้างความประทับใจเหรอถ้าทำให้ผมรู้สึกเอนจอยหน่อยมันก็จะเป็นตอนที่เขาดุๆหน่อยตอนที่คุณล็อกกุญแจมือเลยแล้วก็ใช้ไม้ตียุงอ่ะผมว่าอย่างนั้นฮาดีใช่ เฮ้ยอะไรของมึงวะเนี่ยก็ต้องคุมเรื่องวินัยแบบนี้แหละแต่ถ้ามึงคิดจะขัดขืนคำสั่งกูแล้วก็ซีนนี้เป็นซีนที่สะใจมากเลยนะรู้สึกนะซีนนี้ ประกาศ แสบคอมากเลยครับ ผมชอบบนสะพานนะโอเคกูจะเป็นแฟนมึงต่อจากนี้เราเป็นแฟนกันแล้วนะชัดพอไหมอันนั้นเป็นทั้งซีนโรแมนติกซีนแรกที่ถ่ายด้วยกันหรือว่าเป็นจูบครั้งแรกผมกับพี่ลูกอะไรเงี้ยแล้วบรรยากาศตอนนั้นก็คือมันเหมือนเป็นซีนสุดท้ายแล้วล่ะของวันบรรยากาศก็คือมืดๆเงียบๆมีเสียงแมลงอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าผมก็ชอบซีนนั้นมากที่สุดเนี่ยฟ้ามืดแล้วพลังมาอีกแล้วค่ะ มันเป็นเรื่องปกติฮะ เธอโดนขอเป็นแฟนแล้วเธอพลังมาเหรอ ใช่ที่มันจุ๊บให้พลังไปผมว่าฉากที่เล่นยากคือเช่นเหมือนจะเป็นคนที่จะเก็บไม่ค่อยพูดแล้วจะมาพูดทีเดียวตอนเหมือนภูเขาไฟระเบิดอ่ะมันมีซีนหนึ่งที่เหมือนแบบว่าผมทะเลาะกับกิจแล้วผมต้องพูดอะไรออกมาพร้อมกับอินเนอร์ความโกรธมากๆตอนผมเล่นเนี่ยผมจำได้เลยว่าถ้าวันนั้นอ่ะทวนบทมันไม่ดีอ่ะผมว่าไปไม่รอดแน่นอนเราไม่ได้อยู่กับบทเลยเราโฟกัสที่อินเนอร์เราใส่ความโกรธไปคือตอนนั้นผมตัวชาหัวชาไปหมดทำให้ถ้าจำบทมาไม่ดีเนี่ยก็น่าจะยากเหมือนกันครับพี่ลูกก็ส่งอินเนอร์มาดีเหมือนกันทำให้เราไปถึงอินเนอร์ได้ง่ายขึ้นครับอันนั้นผมก็รู้สึกว่าเป็นซีนที่มีหลากหลายอารมณ์อยู่ในนั้นมากอะทั้งเศร้าโมโหทุกอย่าง ท้าทายแล้วครบทุกอารมณ์จริงๆ ใช่ ครับ ใช่ หรือเราเลิกกันดีวะเฮ้ยมึงพูดงี้หมายความว่าไงวะก็ถ้ามึงเลือกที่จะทิ้งอนาคตที่ดีของมึงในวันนี้วันหนึ่งมึงจะกลับมานั่งเสียใจทีหลังไหมแล้วพอถึงตอนนั้นมึงจะกลับมาโทษว่าเป็นความผิดของกูหรือเปล่ามึงมองกูเป็นคนยังไงวะกูรักมึงนะเว้ยเชน มันก็จะมีซีนหนึ่งที่แม่กิจเนี่ยเดินเข้ามาหากิจแล้วก็เดินเข้ามาเหมือนถามว่าเป็นอะไรไหมอะไรเงี้ยซึ่งซีนนั้นเนี่ยผมรู้สึกถึงตัวละครจริงๆเลย
เรารู้สึกหลงทางหรือว่าอะไรแล้วมีแม่เข้ามาเนี่ยก็จะรู้สึกแบบสบายใจขึ้น แล้วก็รู้สึกอุ่นใจขอบคุณที่มีเขาอย่างเงี้ยแล้วซึ่งตอนนั้นผมรู้สึกแบบถึงอารมณ์มากตอนที่เล่นแล้วก็อันนั้นแหละครับก็คือซีนที่จะเป็นหนึ่งในไม่กี่ซีนที่เห็นกิจร้องไห้จริงๆใช่ผมรู้สึกประทับใจนะแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับน้องก็รู้สึกเหมือนได้ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะคือตอนแรกก็ไม่คิดว่าเราจะมาด้วยกันไกลขนาดนี้ครับขอบคุณที่คอยอยู่ด้วยกันใช่อยู่ข้างกันตลอดไม่ทิ้งกันไปไหนอยู่ด้วยกันเป็นนานๆครับพี่ชาย คิมรักม่อนนะครับม่อนรักคิมมากที่สุดเลยนะครับ ที่ประทับใจเหรอครับน่าจะเป็นซีนโตวาทีกับโชกุนหรือคิมสวัสดีครับผมนายลวินดำรงธรรม6/4หัวหน้าฝ่ายค้านครับก็คือในซีนที่โรงเรียนจะมีโตวาทีว่าจะมีกีฬาสีหรือไม่มีกีฬาสีแล้วก็ผมอยู่ฝ่ายยกเลิกกีฬาสีแล้วคือผมเป็นแบบผู้นำของแบบชมรมยกเลิกกีฬาสีเลยแล้วก็แม่ผมครับในเรื่องลากคิมมาโตวาทีกับผมแบบไม่ให้ผมรู้ในสายตาผมเหมือนโดนหักหลังนะครับเขาไปโต้วาทีกับผมเขาไม่บอกอะไรอย่างนี้เลยก็แบบนอยเลยแบบเสียใจเลยว่าเขาแบบตอนนั้นก็น้อยแต่จริง ๆ แล้วอ่ะคิมบอกไปในแชทแล้วแต่ม่อนไม่เห็นหรือเปล่าก็คือมันก็เป็นแบบเรื่องเล็กๆที่มันกลายเป็นเรื่องใหญ่เหมือนแบบโดยการที่มันแบบ miscommunicate กันอะไรอย่างนี้เลยในซีนมันก็ต้องแบบจัดการ emotion หลายๆอย่างแล้วก็ต้องโฟกัสกับเรื่องเหมือนแบบดีเบตให้ชนะอะไรอย่างนี้ซีนนั้นคือก่อนมาเริ่มถ่ายซีรีส์พี่วาวบอกแล้วก็น่าจะเป็นซีนที่เหมือนแบบยากที่สุดสำหรับผมแล้วคือพอทำมาแล้วก็พอได้แสดงผมรู้สึกก็สนุกมากเลยครับแต่ว่าก็ท้าทายนิดนึงเป็นอะไรที่แบบผมไม่ถนัดเลยแต่คือก็หวังว่ามันออกมาดี กีฬาสีทำให้ความสัมพันธ์ของนักเรียนส่วนหนึ่งแน่นแฟนขึ้นก็จริงแต่ความจริงทุกครั้งที่เราจัดงานกีฬาสีมันจะมีนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่โดนกดทับจริงไหมครับทุกคนถ้าท้าทายที่สุดเป็นฉากที่ผมรู้ว่าคิมโกหกผมเรื่องที่จะไปมหาลัยที่เชียงใหม่ในซีนผมกลับไปหาแม่แล้วก็ต้องร้องไห้อะครับคิมติดคณะวิศวะที่เชียงใหม่แต่เขาไม่ยอมบอกม่อนเขาอาจจะคิดว่าอนาคตของเขาไม่ต้องมีม่อนอยู่ด้วยก็ได้ผมจะบอกว่าผมเป็นคนที่เหมือนแบบในชีวิตจริงอะผมเป็นคนที่ก็ emotional อยู่แล้วเหมือนแบบก็เศร้าง่ายอยู่อย่างนี้แต่ว่าปกติไม่ค่อยได้ร้องไห้พอผมต้องแบบเข้าซีนแล้วก็ให้น้ำตาออกมาผมรู้สึกกว่าผมจะทำได้แบบยากมากถ้าทุกคนดูหลังพุ่งกับแบบคันแล้วอะครับผมหยุดร้องไห้ไม่ได้เลยอะผมต้องแบบนั่งร้องไห้ต่อแบบ10 นาทีหลังคัดอะครับจนผมจะกลับมาแบบถ่ายต่อได้น้องนี่หายไป แต่เรา ที่ไหนครับ ตีแบบแรงสุดๆแบบมาแรงมากต้องเป็นตุ๊กตาที่คิมใช้อัดเสียงคือไม่มีอะไรสู้ตุ๊กตานั้นได้แล้วผมว่าแข่งชอบม่อนนะครับ ฉากดูดาวเป็นหอดูดาวครับแบบบรรยากาศดีมากๆเป็นดาวเต็มท้องฟ้าเลยแล้วก็ผมอยู่กับแอตตัน2 คนมันเป็นแบบฉากที่ผมชอบมากที่สุดเลยเพราะมันแบบรู้สึกว่ามันโรแมนติกมากครับใช่เขินเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นจูบแรกของผมเหมือนกันนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยจูบกับใครเหมือนกัน Live high, fly to the moon. Take a second, rewrite the stars. มีเขินตลอดนะครับคือโชกุนในกล้องแล้วก็นอกกล้องก็เหมือนกันเลยครับก็ชอบที่เล่นชอบแกล้งอะไรอย่างงี้ก็ผมก็เขินตามปกติของผมแหละ ก็คือเขาเขินในเรื่องอ่ะก็คือเขินจริงๆนะครับก็
ขอบคุณนะครับที่มาเป็นพาร์ทเนอร์ของผมรู้สึกว่าเอาจริงๆว่าผมไม่ค่อยมีเพื่อนสนิทเลยในชีวิตเนี้ยคุณเป็นเพื่อนสนิทผมจริงๆคนแรกเลยนะ จะร้องไห้นะ อย่าพูดอย่างนี้ดิจริง คุณเป็นเพื่อนสนิทผมคนแรกเลยที่แบบผมสนิทจริงๆแบบว่าผมคุยได้ทุกเรื่องอ่ะก็เติบโตไปด้วยกันละ แล้วดีใจแล้วสบายใจมากที่มีอยู่เป็นเพื่อนแล้วก็เป็นโอ้ เหมือนกันครับ ไม่ได้ไม่ได้เซ็นเซอร์มึงเอาของใครมาให้กูเนี่ย กูซื้อมาให้มึงอะถ้าเป็นฉากที่ผมชอบหรือประทับใจก็เป็นฉากที่ผมต้องวิ่งไล่ต้าแล้วผมต้องเป็นนักวิ่งของโรงเรียนใช่ไหมครับผมวิ่งแล้วผมก็ไปสะดุดแล้วผมเจ็บขาแล้วต้าต้องแบกผมแบบแบกไปเรื่อยๆผมก็ตกแบบตกไปเรื่อยๆตก 3-4 รอบอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเป็นฉากที่แบบสนุกแล้วก็แบบประทับใจแล้วก็โชว์ให้เห็นถึงแบบมิตรภาพของเพื่อนครับ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ผมต้องแบกเคนบ่อยมากแบกเคนแบบ 3-4 ปีเลย มีทั้งอุ้มท่านี้แล้วก็แบกหลังเนี่ยมี2 รอบโอ้โหแล้วแบกมันไม่ใช่แค่เทคเดียวไงผมแบบน่าจะ 6-7-8 เทคแล้วแบบมันต้องมีความแบบวิ่งด้วยนิดนึงโอ้โหเหนื่อยมากหมดแรงเลย แต่ก็กล้ามขึ้นกล้ามโตเลย ไหวต้าไหวต้าไหวไปไอ้ต้ามึงแข็งแรงมากไอ้ต้าเพื่อนรักนะโตคิโดตูตาเตตูมิโกเอนาเนดิงดังดิงกงยูโกซีนที่รู้สึกยากอัน ซีนปาร์ตี้อะประมาณแบบ 6-7 เทคอะมันเป็นแบบคล้ายๆทูร์แดร์ ใช่ใช่ แล้วต้ามันแบบมันห้าวไงมันเลยเลือกแดร์แล้วพอเลือกปุ๊บเขาก็ท้าให้จูบกับรุ่นพี่อีกคน แล้วเปิร์ก็เชิงแบบหึงหรือห่วงสักอย่างก็เลยแบบผลักออก แล้วก็แบบโกรธมาก ใช่ แต่ว่าตอนนั้นแบบอารมณ์ผมยังไม่ถึงใช่ปะแบบตอนแรกแบบไม่ได้โกรธขนาดนั้นแล้วต้องแบบทำให้มันถึงแบบพยายามเรื่อยๆให้มันแบบถึงอารมณ์ถึง ผมพาเพื่อนกลับแล้วนะครับ ดึกละ เฮ้ยอะไรของมึงวะ ไปได้แล้ว เฮ้ย เร็ว โอ้กูไม่กล้า มันค่อนข้างยากเพราะว่าปกติแล้วผมเป็นคนที่ไม่ค่อยโกรธใคร แต่ว่าพี่วาที่เป็นผู้กำกับเขาก็แบบพยายามแบบบิวให้ผมแบบโกรธแบบเข้าไปในสถานการณ์จริง ๆ แล้วก็โกรธจริง ๆ ว่าแบบถ้าสมมติเป็นต้าจริงๆแล้วเป็นเปอร์จริง ๆ อย่างเงี้ยโกรธประมาณไหน ก็ทำให้ผมผ่านมาได้ครับ แล้วรู้สึกว่าฉากเนี้ยผมเตรียมตัวมานานมาก แล้วขนาดแบบเตรียมตัวเยอะขนาดเนี้ยตอนถ่ายเสร็จยังแบบรู้สึกแบบแรงหมดแบบคืออันนี้เป็นซีนสุดท้ายละของวัน แล้วเข้ารถมาแล้วแบบเหมือนปวดหัวแบบปวดมากๆเพราะแบบตอนนั้นมันเครียดแล้วมันแบบมันกดดันนะครับใช่มึงแม่งขัดจังหวะกูอ่ะกูจะได้จูบแรกแล้วแท้ๆอ่ะจูบแรกของกูเลยนะเว้ยใจคอคือมึงจะจูบกับใครก็ได้อย่างงี้เหรอวะเออให้กูได้จูบใครก็ได้เกือบทุกฉากเลยที่ผมแบบรู้สึกว่าต้องบูตเอเนจีตัวเองเยอะมากๆเพราะว่าทุกครั้งที่ออกกองคือหลังจากนั้นคือผมแบบต้องมีเวลาพักฟื้นเลยเพราะรู้สึกต้ามันแรงเยอะจริงๆจนแบบผมรู้สึกผมก็แรงเยอะแล้วนะยังเหนื่อยกับต้าเช่นฉากร้องคาราโอเกะลบไม่หายไปเธอลบจากไม่หายเลยฉันก็พูดไม่งั้นแหละไม่จำไม่ได้เลยเพราะว่าเธอลบทุกทีต้ามันใส่สุดมากอะใส่สุดจนผมแบบเกือบเป็นลมอะปอดแบบไม่มีอากาศหายใจเลยอย่างนี้คือวันต่อมาคือเสียงแหบเลยเสียงหายไปเลยแล้วก็หมดแรงหลังจากเล่นฉากคือหมดแรงเลยที่ได้ร่วมงานกัน ก็สนุกดีนะ เพราะว่าแบบเราเคยเรียนด้วยกันอยู่แล้ว แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมอยู่กับเขาแล้วมันก็สนุกอะแล้วพอเราได้ร่วมงานด้วยกันมันก็แกล้งกันเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพื่อนปกติเคนก็แบบสนุกดี พอได้รู้ว่ามาแบบคู่กับเคนก็มีความสุขก็ดีใจที่เป็นเคน Sharing is caring รักกันมาก
นที่ชอบเป็นซีนที่เข้ากับป๊อตชวนไปเหมือนไปออกเดทวาเลนไทน์นู่นนี่นั่นแล้วครูแทนก็เหมือนตีซึนว่าแบบจริงๆผมไม่ได้เตรียมของขวัญวันวาเลนไทน์ให้คุณเลยนะแต่จริงๆอ่ะเขาเตรียมมาแต่มันไม่ใช่แบบพวกดอกไม้แต่ว่ามันเป็นเมล็ดพืชกระถางต้นไม้ให้ป๊อตอ่ะไปเลี้ยงดูเองมันจะได้เติบโตไปกับความรักของเราครูแทนก็รู้สึกว่าเป็นซีนที่น่ารักดีผมก็เลยประทับใจแฮปปี้วาเลนไทน์นะครับไหนบอกไม่มีไงก็ไม่มีดอกไม้แต่มีเมล็ดให้แต่คุณต้องไปปลูกเอาเองที่บ้านนะที่ยากสำหรับตัวละครมันยากทุกฉากนะแต่ว่าถ้าฉากที่เล่นแล้วรู้สึกว่าเราเห็นมวลบางอย่างในตัวละครอีกตัวหนึ่งคือฉากที่เราเข้าไปปลอบใจครูแทนเขาทำกล้องหายเพราะว่าเด็กนักเรียนแกล้งเขาโดยที่เอากล้องไปซ่อนแต่ว่าเขาคิดว่าแบบกล้องมันหายไปแล้วแต่เราเข้าไปบอกใจว่าเดี๋ยวก็เจอนะมันไม่ใช่แบบปัญหาอะไรใหญ่โตถ้าเกิดว่าหาไม่เจอจริงเดี๋ยวเราช่วยกันออกเงินซื้อใหม่ก็ได้แล้วเขาก็แบบด้วยความที่เป็นครูแทนโวยวายฟูมไฟล์แบบเงินเดือนแค่นี้ก็แบบสวัสดิการนู่นนี่นั่นมันไม่สามารถพอเลยว่าก็ผ่อนเอาก็ได้แล้วเราจะเป็นเวที่หาทางออกทำทุกอย่างที่มันยากให้มันง่ายในความรู้สึกตรงนั้นเหมือนตัวละครเราได้เห็นความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่งของครูแทนที่มันเข้ามาในมวลตรงนั้นด้วยทำให้ครูนัทเนี่ยเกิดความรู้สึกชอบครูแทนขึ้นมาเดี๋ยวเราใช้มือถือถ่ายก็ได้แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยช่วยกันหาผมว่ามันไม่หายไปไหนหรอกครับอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวเราช่วยกันหาเนี่ยยังไงก็หาเจอครับเชื่อผมนะคือเล่นกับป๊อตมันเขินนะด้วยความที่ตัวละครที่มันชอบกันอยู่แล้วก็ไม่เคยเห็นป๊อตในมุมนี้แล้วก็ไม่เคยเล่นอะไรที่มันดูหวานๆกับป๊อตเวลามองหน้ากันมันไม่ใช่แค่ผมเขินสายตาเวลาเรารีแอคชั่นกันมันเขินด้วยกันทั้งคู่ด้วยความที่เพิ่งเล่นกันเรื่องแรกด้วยแล้วก็เล่นเป็นคู่รักกันแล้วก็ตัวละครมันนำไปให้เราเขินครูนัทสุดหล่อช่วยผมหน่อยนะครับไม่ใจอ่อนจริงหรอแก้เลยแก้ตรงนี้แก้ได้เลยแก้มัดเขาไม่ยอมให้ผมไปพี่ก็มาเอาผมไปดิต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยปอดหนักมากเลยนะแต่แบบตั้งแต่รับบทมาเขาเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษามาตลอดแต่แบบทั้งไลน์ทั้งโทรทั้งทุกอย่างคือแบบได้เขาเลยที่แบบคอยช่วยมาตลอดเลยจริงๆแล้วแบบต้องขอบคุณมากๆที่แบบผ่านมาคือป๊อทำให้การแสดงของผมเล่นง่ายขึ้นมากด้วยความที่บทการแสดงพอเราทั้งสองคนเก็ตมันช่วยกันส่งเสริมในด้านอารมณ์ทางด้านรีแอคชั่นก็ตามหรือแม้กระทั่ง acting เล่นซีรีส์แล้วแบบมีความไว้ใจเราไว้ใจกันเราไปด้วยกันใช่กินเช้านะกินขอเชิญนักแสดง Boy in Love 3 2 1ไอ้กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่นี่เอาจริงๆก็เวลาเราไปทำงานอย่างเงี้ยเราเหมือนไปเล่นถ่ายเสร็จอย่างเงี้ยเราก็จะแบบปลดปล่อยความเครียดด้วยการที่แบบมานั่งคุยเล่นมานั่งคุยกันแย่นู่นแย่นี่กันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตวัยรุ่นกันในกองเพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงนึงที่เราเจอกันแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องแบบใช้การเล่นการละลายพฤติกรรมซึ่งกันและกันด้วยครับผมพูดว่ามันคือมวลความสุขของกองดีกว่าแค่เจอฉันก็ช็อตใจนั้นเต้นจนแทบระเบิดเก็บปากกาไว้แทบไม่อยู่เพราะความน่ารักของเธอฉันไม่ใครที่แกล้งที่สุดในกองนะครับนับ1 2 3นาทีนะทุกคน1 2 3ไอโชว์มีเลี้ยวด้วยไอโชว์มีเลี้ยวเลี้ยวทำไมถึงเป็นผมทุกคนต้องเข้าใจว่าเวลาเราถ่ายซีรีส์เนี่ยมันก็ต้องใช้แรงเยอะทุกคนก็ต้องย่อมมีการพักผ่อนบ้างอาจจะงีบสัก5 นาที 10 นาทีสมมติมิกหลับอยู่สมมติผมเป็นพี่ปาแปงนะจะเลิกแล้วมิกใครปลุกมิกบอกพี่เลยนะเข้าใจไหมมิกนอนต่อไม่ได้เลยนะได้ครับเขาจะเป็นอย่างนี้กับทุกคนไม่มีใครยังไม่เคยโดนเลยพี่เข้าใจเปล่าเวลาใครปลุกผมเข้าใจว่าเวลาเราตื่นขึ้นมามันอาจจะมีงวงเงียมันจะเฮ้ยปลุกทำไมยังไม่ถึงเวลาเนี่ยผมก็เลยเดินเข้าไปสะกิดก็แบบหลับอยู่หรออะไรเงี้ยใครปลุกบอกพี่อะไรเงี้ยนี่ความเป็นห่วงผมคุณมองเป็นแกล้งได้ไงเนี่ยจังเลยพี่หลังๆไอ้มิกโดนปลุกมิกบอกได้พี่ผมจะไปต่อยมันพี่ผมจะไปต่อยมันใครกินจุที่สุดในกอง1
2 3 มันไม่มีทางชนะโชกุนไม่ใช่มันไม่มีทางชนะโชกุน แต่นี่กินขนมเยอะนะ ไม่ คือคุณไม่กินขนมนะ รู้ก็กินโดนัทเยอะนะ ไม่ใช่จ่าไม่ จ ได้ ริงจริงอ่ะรู้กินโดนัทเยอะ แล้วไอ้เกโชกินเยอะสุด มันต้องใช้พลังงานเยอะครับในการถ่ายซีรีส์ก็เลยต้องกินเยอะๆครับใช่เนี่ยมันมีซีนไอชาบูใช่ป่ะมันต้องป้อนแบบหวานๆอันนี้ป้อนอะไรผมรู้ป่ะฝักข้าวโพดอันนั้นเนี่ยใช่ผมกินยังไงวะ ผมป้อนฝักข้าวโพดแต่ว่าโชกุนโชกุนคีบเนื้อออกมา จากหม้อชาบูที่เดือดเลยอ่ะแล้วป้อนเข้าปากผมแล้วแบบไม่ได้เป่าเนื้ออะไรก็คือป้อนเข้าปากผมแล้วแบบผมก็ต้องแอคเหมือนแบบอร่อยมากแต่ว่าปากผมแบบชาเลยครับ อะไรที่เป็นซีนกินในซีรีส์เรานี่คือต้องมีปัญหากันหมด ไม่กินเยอะเกินก็ต้องอะไรสักอย่างเหมือนตอนนั้น ซีนชาบูผมนั่งหวานกับโชกุนแบบป้อนเนื้อให้เขาอยู่ดีได้ยินเสียงโคกตกใจ เพราะว่าพุ่มกับเขาสั่งว่าให้หยอกกันในนี่ก็หยอกแบบป้อนคำใหญ่ มันหยอดแล้วมันแบบคีบใช่ปะพอคีบอย่างเงี้ยแล้วก็พึ่งเข้าไปอ่ะ ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวป้อนไวเกินป้อนไวเกิน ไม่เคยป้อนใครไงไม่เคยป้อนใครไง ใจนั้นเต้นจนแทบระเบิดพอพอพอ คนแรก ก็ความรู้สึกหลังจากซีรีส์จบก็รู้สึกดีใจนะครับที่เราเดินทางกันมาถึงจุดนี้แล้วใช่รู้สึกว่าพวกเราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะวันนี้แหละคือวันที่พวกเรารอคอย ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันครับแล้วก็ตื้นตันใจเหมือนกันด้วยความที่ตื้นตันใจนะครับด้วยความที่เราก็สู้กันมานานเหมือนกันนะแล้วก็คือผมไม่อยากให้มันมาถึงวันนี้เหมือนกัน ถึงซีรีส์จะจบแบบพวกเราจะออกมาทำอย่างอื่น แต่ว่ากิจกับเชนก็ยังอยู่ในนั้นต่อไปใช่ ไม่ใช่แค่กิจกับเชนแต่เป็น คิมกับม่อนครับไม่ใช่แค่คิมกับม่อนนะ แต่จะเป็น กับเปิร์ด้วย หมดแล้วเราเลย แล้วไม่แค่ตายกับเปิร์ด้วย แล้วก็มีคู่คุณครู คุณครูด้วยครับครูนัทกับครูแทนครับ ก็รู้สึกดีใจครับดีใจแล้วก็รู้สึกแบบเศร้าไปด้วยก็แบบว่ามันเดินทางมาถึง EP 2 แล้ว เข้มแข็งไว้เข้มแข็งไว้ ไม่เป็นไรเพื่อนเข้มแข็งไว้ตาคือไหลอ่ะ เสียใจนิดนึงนะแบบ EP สุดท้ายจบแล้วก็แบบ say goodbye to everyone in the series เอาจริงๆก็รู้สึกดีใจแล้วก็เรียกว่าอิ่มใจดีกว่าเวลาที่เราได้เห็นผ่านตามไทม์ไลน์ที่ทุกคนเมนชั่นถึงเราแล้วก็แบบสนุกไปกับทุกๆตัวละครเห็นการเติบโตของตัวละครทุกๆตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆครับ ก็ใจหายเหมือนกันที่แบบว่าเดินทางมาถึง EP 12 แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบเพราะว่าเรียกว่าแต่ละ EP ก็ได้เห็นความตั้งใจของแต่ละคนเนาะว่าแบบทุกคนทุ่มเทกับซีรีส์เรื่องนี้ขนาดไหนครับก็ดีใจกับผลตอบรับที่ได้อ่านในTwitter ในหลายๆอย่างที่เห็นจากทุกคนครับดีใจครับ ซีรีส์บอยเลิฟก็ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดของเราแล้วก็คงต้องพากิจเชนคิมมอนต้าเปิร์คุณนันครูแทนพากลับไปอยู่ในซีรีส์แล้วครับฮะพากลับไปอยู่ในนิยาย อยู่ในนิยายแล้ว แต่พวกเรายังอยู่นะครับ ผมก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็เสียใจในเดียวกันครับเพราะว่าน่าจะมีสัก20 EP เพราะว่าแบบมันยังไม่พอ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามซีรีส์พวกเรานะครับจนถึง EP 12 เลย ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอฝากน้องๆทั้ง 6 คนแล้วก็น้องเล็กอีก 2 คนข้างหลังด้วยนะครับขอฝากน้องๆทั้ง 6 คนครับ ก็คงจะรู้